นี่คือชายที่ใช้ชีวิตใต้ท้องทะเลเกือบตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเลยโดยชายคนนี้มีชื่อว่าทาวีคาสโตเขาเป็นนักเพาะกายและนักดำน้ำที่หลงใหลในความสวยงามของธรรมชาติใต้ท้องทะเลโดยในตอนแรกนั้นเขาก็ดำน้ำตามปกติเมื่อเวลาผ่านไปความหลงใหลของเขาที่มีต่อท้องทะเลก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนเขาได้ลองลงไปใช้ชีวิตจริงๆอยู่ใต้ท้องทะเลโดยไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจใดๆทั้งนั้นเขาได้ลองทำกิจกรรมหลายๆอย่างอยู่ใต้ท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายทำสมาธิซึ่งเขาก็ใช้เวลาฝึกฝนตัวเองจนสามารถอยู่ใต้ท้องทะเลได้นานขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดเขาก็แทบจะไม่ต้องใช้ออกซิเจนอีกต่อไปซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่คนทั่วไปได้ให้ฉายาเขาว่าอควาแมนซึ่งก็ดูแล้วเป็นชื่อที่เหมาะสมกับเขามากๆ